คุณแม่มีลูกอยู่ในช่วงวัย 6-9 เดือนและกำลังมองหาเมนูสำหรับหนูน้อยวัยเริ่มมัมอยู่วันนี้ Mom's Cooking มีเมนูที่เป็นอาหารเสริมที่ดีต่อลูกน้อยมาฝากกับเมนูซุปข้าวโอ๊ตแครอทค่ะต้มน้ำซุปใส่แครอทต้มสุกพอเดือดใส่ข้าวโอ๊ตระหว่างนี้ถ้าน้ำแห้งหรืองวดเกินไปสามารถเติมน้ำเพิ่มได้นะคะต้มจนข้าวโอ๊ตสุกดีคนให้เข้ากันเคี่ยวต่ออีกสักครู่จนน้ำงวดพอน้ำงวดปิดไฟยกลงจากเตาเตรียมเสิร์ฟได้เลยค่ะคลิปหน้า Mom's Cooking จะมีเมนูไหนมาฝากกด Subscribe Kids Kitchen แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่ออัปเดตคลิปด้วยนะคะ